องจากคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นมีความคล้ายคลึงกับฆาตกรหยดฝนเมื่อ 18 ปีก่อนวันนี้ทาง SR News ได้จัดทำสกู๊ปพิเศษขึ้นไปตามรอยคดีนี้กันค่ะรู้สึกว่าจะเป็นคดีดังเมื่อ 18 ปีที่แล้วป่ะครับถ้าจำได้ก็คือมันโหดมากเลยครับเป็นคดีที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกเลยค่ะในอดีตคือมีผู้บังคับบัญชาที่ผมเคารพมากท่านหนึ่งท่านเป็นคนจับตัวผู้ร้ายได้ทางตำรวจเราก็ได้พยายามรวบรวมหลักฐานข้อมูลจนจับคนร้ายได้ แล้วก็ส่งดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับมึงอยากจะใช้อำนาจความเป็นชายที่เหนือกว่าสั่งสอนพวกมันใช่ไหมตอบมาสิว่าใช่ไหมแต่ว่าฆาตกรเนี่ยเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาผมก็ยังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นฆาตกรคนเดียวกันนะครับถ้าเกิดผมทำก็คงต้องเข้าไปที่คุกอีกรอบครับในความรู้สึกของเราก็ยังไม่ปักใจเชื่อในการสรุปความคดีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นพฤติการคดีหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราจะต้องนำกลับมาลื้อใหม่ผมเป็นแพทย์นิติเวชที่ชันสูตรศพทั้งหมดไม่ทั้งหมดนะครับชันสูตรศพซึ่ง2 ศพหลังเนี่ยถูกย้ายไปชันสูตรโดยแพทย์ท่านอื่นทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อว่าคนที่ตำรวจจับได้จะเป็นฆาตกรตัวจริงมีรายงานว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับพบศพหญิงสาวรายหนึ่งนะครับผมกลัวว่าคดีนี้เนี่ยจะเหมือนคดีเมื่อ 18 ปีก่อนครับเราใช้เทคโนโลยีนะครับใช้เครื่องมือในการตรวจพิสูจน์และก็ใช้เจ้าหน้าที่ที่ดีที่สุดของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเราสามารถปิดคดีได้อย่างสมบูรณ์ครับขอให้พี่น้องประชาชนได้กรุณามั่นใจนะครับว่าตำรวจของเราปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ครับก็ต้องจับให้ได้ค่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสุดท้ายเราก็ต้องหาความยุติธรรมให้กับเหยื่อทุกรายที่ได้เกิดขึ้นในคดีหยดฝนไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์หลักฐานการค้นหาหลักฐานหรืออะไรก็ตามก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะคือผมก็มีข้อมูลบ้างกันแหละแต่ว่ามันก็ต้องเอามาประติดประต่อกันอย่างข้อมูลกล้องวงจรปิดที่ได้มาเนี่ยก็บอกเลยว่าค่อนข้างพูดยากนิดนึงเพราะว่าฆาตกรมันวางแผนมาดีคือตำรวจเนี่ยก็ตามหาความจริงกันแบบยากลำบากมากสำหรับคดีนี้เพราะว่ามันมีความซับซ้อนมากๆถ้าถามว่ามันยากไหมถ้ามันเป็นเคสเดียวกันเราจะมีข้อมูลสำนวนคดีในอดีตมาแล้วครับหวังว่าจะเป็นคล้ายๆกันลักษณะการก่อเหตุแต่ว่าผมขอไม่ลงลึกขนาดนั้นดีกว่ามันก็เครียดนะแล้วก็น่ากลัวด้วยยังมีอะไรบางอย่างที่ยังคงค้างคาแล้วก็ยังมีคำถามที่ยังติดอยู่ในใจแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาไขคดีหยดฝนนี้ได้ค่ะไม่มีครับถ้ามอบตัวได้ก็มอบตัวนะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เหยื่อเนี่ยแล้วก็ครอบครัวของเหยื่อเนี่ยต้องได้รับความทุกข์แสนสาหัสนะครับถ้าไม่ทำซะเลยเนี่ยก็จะดีไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่ชัดว่าคุณทำไปเพื่ออะไรแต่ว่ามีคนได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจจากเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเขาอาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตได้แบบปกติเลยสักวันเดียวก็ได้ค่ะตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วครับน่าจะจับได้ไม่รู้เหมือนกันนะนี่คงต้องเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วแหละจากหลักฐานที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะครับจริงๆผมก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจอยู่แล้วครับจริงๆแล้วจากหลักฐานเนี่ยมันก็ดูโยงไปที่ฆาตกรเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะคะแต่เราว่า
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนร้ายจริง ๆ หรือว่าจะเป็นแพะ ผมว่ามันเป็นเฟกนิวครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่าทางตำรวจได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดอย่างครบถ้วน แล้วก็ส่งตัวผู้ร้ายเนี่ยดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเป็นแพ้รับบาปหยุดสักทีนะครับ พวกเฟกนิวทั้งหลายเนี่ยไม่งั้นเนี่ยผมจะฟ้องนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ณตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาช่วยหาหลักฐานพิสูจน์ไปด้วยกัน ไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใคร คนนั้นจะต้องถูกจับจนได้ค่ะ ไม่รู้หรอกค่ะว่าใครเป็นฆาตกร แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งความจริงจะถูกเปิดเผย แล้วคุณก็จะได้รับโทษค่ะ บทสรุปคดีนี้จะเป็นอย่างไร ทางตำรวจจะจับคนร้ายได้หรือไม่ ทาง SR News จะจับตาดูคดีนี้ต่อไปทิวา ทวิชากุล สำนักข่าว SR News รายงาน